ซื้อตัวนี้มาเท่าไหร่150 บาท150 บาทแต่ราคาจริงมันตก200 กว่าแต่จับมา150 บาทก็เลยเอามาแกะดู อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย150 บาทแพงไหมจากลาซาด้าของลาซาด้าคิดว่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในบ้างมันไม่มีอะไรเลยสายไฟดีนะไม่ซื้อมาราคา300ตายแล้ว